อันนี้ก็ยำสั่งให้นุ้ยน้อยไปเลยคนละจานวันนี้นะคะพ่อเขาอยาก จะได้ไม่แย่งกันกิน จะได้บ่แย่งกันกินพี่น้องแม่กับลูกเพราะว่ามางวดที่แล้วน่ะยำแซ่บเองอันนี้เราเป็นผัดซีอิ๊วเด้อพี่น้องผัดซีอิ๊วมันร้อนผัดซีอิ๊วทะเลพี่น้องจ้ะกินก่อนนะคะมื่อนี้ สุดแซ่บแล้วน้องพี่น้องจวดยำทะเลเนี่ยแหละครับขยับนิดนึงนะคะพี่น้องขออนุญาตนั่งจับเจือแซงอยากเข้ากล้องนะคะแซงอยากเข้ากล้องพี่น้องแซงอยากเข้ากล้องกันหน่อยยำคนละจานไปเลยแม่กับลูกแซ่บดีบ่ลูกแซ่บบ่อันนี้ผัดซีอิ๊วยำทะเลถ้าก่อนจะแซ่บด้วยพี่น้องปากเบาๆวันนี้ปล่อยผมนะเห็นไหมปล่อยผมจากมือของเจ้าปล่อยจากมือนานๆให้ละเอียดไปเลย
แบบว่าโดนๆจังหน่อยนะแม่ก็กินแบบนั้นนะลูกแบบยังไม่คืนเลยเด้เที่ยวโดนๆเลยถ้ามันกินไม่ได้ก็คือคายออกมาไม่กินแค่นั้นแหละไม่ต้องไปเสียดายเด้ออร่อย ไอ้ลูกอันนี้ลูกเก็บนี่ก่อนนะคะทานเผ็ดได้เหรอคะเก่งนะน้ำลูกไหลแล้ว ชอบ ชอบ พริกฉุกมือน้อยเพชร ไหลเฉยๆเรียกปกติเรียกปกติแหละไม่ไหลแบบนี้เล็บเปิดพร้อมนี่ Thank you เพชรเล็บเปิดเพชรเอาแตงกวาให้สาวน้อยนะเผ็ดมากสไปซี่มาก
มันอร่อย ถ้าแม่อิ่มแม่จะเอาอีก เลิศเลยอร่อยนะ อร่อย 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 ชีไลท์ She look so spicy. yeah ชีไลท์มากๆ จะไปสิ Same like me. I also like yummy stuff. yeah Spicy good, huh? she sick for note no problem she sick So it's good for this. เล่นแฮงไปละพี่น้องจ้ะอันนี้ก็จะกินบ่ไหวกินบ่ค่อยไหวกินแม่อยู่อร่อยมากเฮ้ยแฮงเผ็ดแต่แซ่บ
กดเองได้ละพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆรับชมคลิปจ้าสวัสดีจ้า